สวัสดีครับมาถึง EP ที่126นี้แล้วนะครับผม EP ที่126นี้เรามาทำตัวหนังสือลักษณะนุ่มๆอย่างนี้กันนะครับผมขอบนุ่มๆนุ่มดูเหมือนนูนนิดๆนะครับผมทำยังไงนั้นเราไปเริ่มกันเลยครับผมเริ่มแรกนะครับอยากให้เตรียมสีกันก่อนนะครับผมสีที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นสีที่เขาไล่เฉดกันนะครับผมใช้วิธีการนี้ครับ ก็สร้างกรอบขึ้นมานะครับผมสร้างรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาเลือกเป็นสีชมพูนี้นะครับจากนั้นกด Alternate ค้างไว้นะครับเลือกรูปเลื่อนรูปสี่เหลี่ยมไปทางขวามือนี้นะครับเปลี่ยนเข้าเป็นสีขาวครับผมเลือกทั้งสองนะครับมาที่ Object นะครับผมมาที่ Blend นะครับมาที่ Make นะครับผมทำการเลือกมาที่ Object อีกครั้งหนึ่งนะครับมาที่ Blend นะครับมาที่ Blend Option นะครับเปลี่ยนเป็น Specify Step นี้นะครับให้ไล่ระดับขั้นจากเข้มไปน้อยเนี่ยสักประมาณ2ก็ได้ครับผมเพราะเดี๋ยว3เนี่ยเราอาจจะมีตัวเลือกเยอะเกินไปนะครับพอได้แล้วก็กดปุ่มโอเคครับก็อย่างที่ได้ก็จะมีสีที่ไล่ระดับมา3ระดับนะครับก็เริ่มจากเข้มไปอ่อนนะครับอย่างสีขาวเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่สว่างนะครับส่วนสีเข้มฝั่งเนี่ยก็จะเป็นสีของเงานะครับจากนั้นก็ทำสร้างฉากหลังกันนะครับผมก็สร้างฉากหลังเพื่อทำให้เขาดูกลมกลืนไปกับฉากหลังนี้ครับอย่างฉากหลังเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับสีของตัวหนังสือนะครับของผมก็จะให้เป็นสีชมพูนี้นะครับหลังจากนั้นเราได้ฉากหลังอย่างนี้ก็จะมาที่เครื่องมือ Type Tool เนี่ยนะครับพิมพ์ข้อความลงไปได้เลยครับผมข้อความนี้เอาเป็นข้อความอะไรก่อนก็ได้นะครับเอาเป็นคำว่าดีไซน์ก็ได้ครับคำว่าดีไซน์อย่างนี้นะครับฟอนต์นี้ถ้าให้ดีน่าจะเป็นฟอนต์ที่ดูหนาๆหน่อยนะครับผมเลือกใช้เป็น Mylit Pro นี้ก่อนแล้วกันนะครับหลังจากนี้แล้วนะครับผมเราก็มาที่แถบเครื่องมือ Appliance นี่นะครับผมมาที่ Windows ก็ได้ครับเลือก Appliance นี่ครับผมเขาก็จะเลื่อนออกมาอย่างนี้นะครับเราทำการลบสีดำนี้ออกไปก่อนแล้วกันนะครับมาที่นี่นะครับแล้วก็คลิกให้เขาสีดำให้หายไปเลยนะครับหลังจากนั้นก็มาที่แถบเครื่องมือ Appliance นี้นะครับมาที่ปุ่มนี้นะครับ Add New Fill เนี่ยนะครับพอก็จะเพิ่มสีลงไปเข้าไปใหม่จากนั้นเราก็จะมาเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับมาที่เครื่องมือ Eyedropper Tool เนี่ยนะครับแล้วก็Eyedropper Tool แล้วก็เลือกสีเป็นพื้นหลังไปเลยครับผมตอนนี้เราก็จะได้ตัวหนังสือที่เป็นสีเดียวกับพื้นหลังไปแล้วนะครับเราก็จะมาที่ปุ่มนี้อีกครั้งนึงครับ Add New Fill Tool เนี่ยนะครับก็จะมีสีใหม่เพิ่มเข้ามานะครับตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับผมถ้าเกิดเราไม่รู้ว่ามีสีขาวจริงหรือเปล่าลองปิดตาตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นมีสีขาวอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็เลือกให้เขาทำงานอย่างนี้นะครับมาที่ปุ่มนี้ครับเป็นเรียกว่า add new effect นะครับผมแล้ว add new effect เราก็จะมาที่ distort and transform นะครับเลือก transform ครับเราจะขยับให้สีขาวเนี่ยเขาเลื่อนขึ้นไปนะครับตรงนี้เลือกสัก-6ก่อนก็ได้นะครับจะได้เห็นชัดๆลองดูพรีวิวดูนะครับเห็นไหมครับว่าเขาเลื่อนขึ้นไปแล้วถ้าเกิดดูเหมือนว่าเขาจะเลื่อนขึ้นไปเยอะเนี่ยเราก็ปรับลงมาเหลือสัก-2ก็ได้ครับเหลือ-2ก่อนก็ได้ครับ
กดปุ่มโอเคนะครับผมอืมจากนั้นมาที่นี่ครับเป็น duplicate select item เราจะทำการ copy แถบ fill สีขาวนี้ขึ้นมาครับผมกดปุ่มไปเลยครับก็จะให้เขาอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับของถ้าเกิดเรากดปุ่มนี้นะครับพอทำซ้ำขึ้นมาเนี่ยคุณสมบัติต่างๆก็จะตามมาด้วยนะครับ transform ก็ขยับมาแล้วก็มันจะเหมือนกันเลยนะครับแต่ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเข้มนี่ครับแล้ว transform เนี่ยก็จะเป็นเงาก็จะให้เขาเลื่อนลงมานะครับเลือกสัก2นะครับผมกดปุ่มโอเคครับมันเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับเรากลับขึ้นไปด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับเลือกที่สีขาวนะครับมาที่เอฟเฟกต์นี้อีกครั้งหนึ่ง add new effect นะครับมาที่ blur นี่ครับมาที่ Gaussian blur เนี่ยครับเลือกสักประมาณถ้าเกิด25นี้อาจจะเยอะไปสักประมาณ10ดูนะครับความเบลอของตัวหนังสือจะเป็นไงบ้างสัก5นะครับผมคิดว่าสัก5กำลังดีกดปุ่มโอเคครับแล้วก็จะมาตรงที่เงานี้ครับเหมือนกันครับเลือกที่ add new effect เนี่ยครับแล้วเลือก blur นี้ครับเลือก Gaussian blur ครับก็ประมาณ5เหมือนกันนะครับตอนนี้ตัวหนังสือเราก็จะดูสมูทนุ่มๆแล้วครับผมขยับไปขยับมาได้ด้วยถ้าเกิดดูเหมือนว่าเขายังเบลอน้อยไปหน่อยหรือว่าอยู่มากไปหน่อยนะครับเราก็จะมาที่ปรับให้เขาเข้าไปใกล้อีกก็ได้ครับเป็น1ก็ได้ครับข้างบนก็เหมือนกันครับสีขาวนี้ transform นี่ก็เลือกสัก-1ครับคราวนี้งานเขาก็จะดูนุ่มขึ้นเยอะเลยครับผมเราไม่ชอบใจตัวหนังสือตัวนี้นะครับเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือตัวอื่นก็ได้ครับเปลี่ยนเป็น Arial Blue อย่างนี้ก็ได้ครับเป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมสำหรับเทคนิคนี้และเรายังสามารถแก้ไขข้อความได้อีกด้วยนะครับจากคำว่าดีไซน์ก็เปลี่ยนเพิ่มคำเข้าไปเป็น good ก็ได้ครับก็จะเป็น good design ไปไม่ยากเลยใช่ไหมครับสนุกดีด้วยไงก็ลองเอากลับไปลองทำกันดูนะครับเพราะจะช่วยเพิ่มไอเดียงานของเราได้เยอะแยะเลยนะครับผมสำหรับ EP นี้ถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามด้วยครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ